วัสดีครับวันนี้อาจารย์มดจะพาพวกเราเที่ยวชมป่าครอบครัวครับวันนี้เรามาดูไผ่ยักษ์กันโอ้โหเป็นไผ่ที่ลำใหญ่มากนะครับบางคนบอกว่านี่คือไผ่ยักษ์น่านแต่น่านบอกว่าไม่ใช่ถิ่นกำเนิดที่น่านมาจากตอนใต้ของเมืองจีนเช็คไปแล้วว่านี่คือไผ่จาก12ปันนาที่เมืองจีนเขาเรียกว่าดราก้อนแบมบูหน่อใหญ่มากเราไปดูกันไหมครับนี่คือหน่อไผ่ยักษ์ครับนี่หน่อเล็กๆนี่โอ้โหเอาไปทำกับข้าวนี่อร่อยมากนะครับหวานกรอบต้มใส่กระดูกหมูนี่อร่อยมากหน่อใหญ่นี่นะครับโอ้โหถ้าเป็นกินทั้งหมู่บ้านได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยแค่หน่อเดียวเนี่ยเป็นอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนได้ทั้งโรงเรียนเลยใหญ่มากทีนี้มาดูตรงนี้ฮะตรงนี้โอ้ตรงนี้กำลังเกิดขึ้นอีกหลายหน่อครับมาดูครับนี่ครับหน่อใหญ่มากน่ากินใช่ไหมครับเราไปแกงใส่ย่านางทีนี้ถ้าเราอยากเอาไปปลูกนะครับอาจารย์มดจะสอนวิธีการขยายพันธุ์มาดูตรงนี้นี่มองไปตรงนี้สินะเราเข้าไปดูกันใกล้ๆว่าอาจารย์มดขยายพันธุ์กิ่งไผ่ยักษ์อย่างไรอยากดูใช่ไหมครับไปตามไปเลยเรามาดูการตอนไผ่ยักษ์กันนี่สวยงามครับตอนอาทิตย์ที่แล้วก็กำลังแตกตาเลยนะครับกำลังแตกตาเลยรากก็กำลังเริ่มงอกแล้วนะครับนี่ครับบางข้อนี่นะครับเราสามารถได้ถึง2กิ่งพันธุ์เลยนะครับเพราะว่ามันแตกดีมากวิธีการตอนก็ง่ายๆครับใช้ขุยมะพร้าวใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะจากนั้นเราก็เอามาหุ้มนะปกติแล้วเนี่ยเราจะตัดแล้วก็ฉีกกิ่งนี้ออกมานิดนึงแต่ว่าคราวนี้อาจารย์มดไม่ได้ฉีกเหตุผลก็คือว่าอาจารย์มดได้โค่นกิ่งนี้ลงเหตุผลที่ต้องโค่นลงเพราะว่าไอ้กิ่งพวกนี้มันอยู่สูงมากจำเป็นต้องโค่นลงแต่ว่าการโค่นลงเนี่ยไม่ให้ตัดขาดจากต้นนะครับถ้าตัดขาดจากต้นคือตายคือไม่งอกคือฉีกให้เหลือครึ่งหนึ่งทีนี้อาหารที่ลำเลียงมาเนี่ยก็ไม่เพียงพอจึงบังคับให้ไผ่เนี่ยต้องออกรากบริเวณนี้เห็นไหมครับเริ่มแตกรากเริ่มแตกหน่ออ่อนๆขึ้นมาแล้วกิ่งเนี้ยก็สามารถใช้ได้เราไปดูอีกวิธีหนึ่งดีไหมเป็นวิธีที่ตัดข้อชำอยู่ทางด้านโน้นจะพาไปดูป่ะนี่คือการชำไผ่ยักษ์คือตัดข้อมาชำนะครับนี่ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าเองครับแตกแล้ววิธีการง่ายๆคือตัดมาเป็นทั้งลำเลยแล้วตัดเป็นข้อนะครับตัดเป็นข้ออีกข้อหนึ่งก็จะต้องมีตัวข้ออยู่เพื่อที่ให้ตามันแตกออกมาเสร็จแล้วมาฝังครับง่ายมากเลยพอมาฝังเสร็จปุ๊บเติมน้ำเข้าไปในกระบอกนี้ครับนี่นะฮะรดน้ำทุกวันนะครับอย่าให้แห้งแล้วก็แตกขึ้นมาเห็นไหมครับนี่กำลังงามเลยรากก็จะออกพอมันติดดีแล้วเราค่อยย้ายเราค่อยขุดนะแล้วเอามาใส่กระถางเพาะนะแล้วก็พักเอาไว้สักระยะหนึ่งพอติดดีแล้วเราก็ไปขยายพันธุ์ดูตรงนี้สิครับโอ้โหนี่แตกสวยเลยเนี่ยแตกขึ้นจากข้างล่างเลยนะครับนี่คืออีกวิธีหนึ่งของการชำไผ่ยักษ์ง่ายๆครับแต่ใช่เลยโอ้ไผ่ยักษ์ปลูกครั้งเดียวครับแต่อยู่ได้นานแสนนานอาจจะเรียกใหม่ว่าเหนื่อยชั่วคราวแต่สบายชั่วโคตรพบกันใหม่นะครับตอนหน้าอาจารย์มดจะพาไปดู
แปลงผักกูด วิธีการปลูกผักกูด วิธีการเอาผักกูดมาทำเป็นอาหารง่ายๆแต่ใช่เลยสำหรับเรื่องราวของป่าครอบครัว พบกับการนำเที่ยวป่าครอบครัวได้ใหม่นะครับ